ดีครับนี่อีกคลิปหนึ่งก็คือมาโดยคันนั้นก็ยังไม่เสร็จอ่ะ อันนี้มาก็คือปัญหาแอร์ไม่ทำงานจริงๆก่อนที่จะทำงานเป็นแนะนำรุ่นแบบเป็น Toyota Vios นะฮะก็แอร์ไม่ทำงานหมายถึงเจ้าของบอกว่าเปิดแล้วมันมีเสียงดังวิก็โทรมาหาแล้วก็เราก็เลยบอกว่างั้นต้องปิดระบบแอร์แล้วก็ให้ขับมาหานะแล้วก็ขับมาหาก็เลยตรวจเช็ควิธีการตรวจเช็คว่าที่เปิดแล้วมันร้องอีกและตอนนี้ก็คือพูดง่ายมันเหมือนแอร์ไม่ทำงานเลยเขาก็จะเปิดแล้วก็แอร์ไม่ทำงานก็คือไม่เย็นนะมีแต่พัดลมออกมาตอนนี้เสียงดัง1ประเด็นประเด็นที่2คือไม่เย็นนะก็เสร็จสับปุ๊บถ้าไปเจอปัญหาระหว่างทางเราจะทำยังไงขั้นแรกนะครับก็มีตรวจดูระบบฟิลก่อนนะครับซึ่งฟิลของ Vios ตัวนี้นะก็จะอยู่บริเวณนี้นะฮะเป็นรุ่นนะดูสังเกตรุ่นนะฮะจอเรือนไม้อยู่ตรงนี้นะฮะแต่ละรุ่นบางรุ่นก็อยู่ใต้นี้นะใต้โน้นนะก็ดูเองนะครับแต่รุ่นนี้อยู่ตรงนี้ครับผมนะโอ้เครื่องสำอางมีโอ้โหอุปกรณ์เฉิมฉวยนะตามคุณภาพสตรีเรามีปัญหาก็หาช่างนะครับแต่อันนี้โทรมาหาผมนะผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวกลับมาดูนะเห็นไหมเนี่ยเห็นครับฟิลที่เปิดครับที่เปิดนะครับเปิดมาเลยเปิดมาแล้วนะครับแล้วก็ดึงมันออกมาปกติมันจะเขียนว่าข้างในเห็นฟิลข้างในนะครับจะเห็นฟิลนะครับพอเห็นฟิลแล้วเสร็จสับปุ๊บให้ไปดูที่เนมเพจของมันนั่นหมายว่าตำแหน่งฟิลนะครับดูอย่างนี้นะฮะวิธีการดูเดี๋ยวผมจะบอกให้ดูนิดนึงตรงนี้มันเป็นรีเลย์ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3เราซูมเข้าไปตรงนั้นนิดนึงเพื่อให้เห็นว่าอันนี้ลักษณะเดียวกันก็คือตัวขวาสุดของผมเนี่ยมันจะว่างอยู่นะตามรูปภาพเลยนะครับหันมาทางนี้เนี่ยตามรูปภาพเลยอันนี้ว่างก็แสดงว่าเราหันถูกต้องเพราะฉะนั้นในตำแหน่งภาษาประกิตที่บอกไว้อันนี้คือเกตนะครับไม่เกี่ยวข้องอันนี้ไฟท้ายนะครับเทลวิปเปอร์ไม่ใช่ ECU B Fog นะครับแล้วก็ ACC นะครับ ECU IG นะครับ OBD นะครับแล้วก็ไฟฉุกเฉินHAZARD AC เพราะฉะนั้นให้ดู2ตัวนี้นะครับ ACC แล้วก็ AC เลยดู2ตัวเลยนะครับนะดูแบบงงๆเดี๋ยวเอาครีมก่อนเพราะว่าในนี้ไม่มีละตัวดึงฟิลเขาไม่อยู่ดูจากครีมครีมแป้งรองพื้นนะพับหยิบผิดไม่ใช่ครีมก็ดึงออกมาดูนะครับเอาเพื่อดูตำแหน่งอีกรอบนะครับนี่คือฟิลของชุดควบคุมแอร์นะครับตัวล่างนะครับ 7.5 แอมป์นะครับมาตรวจสอบดูนะครับขาดไม่ขาดดูกระแดดก็ได้นะถ้ามีแดดดูนะครับถ้ามองเห็นไส้ในอยู่ครบก็แสดงว่ามันไม่ขาดอันนี้ดูแบบพื้นๆนะไฟส่องมาอย่างเงี้ยนะฮะตอนนี้ผมมองแล้วมันไม่ขาดนะครับนะผมมองแล้วมันไม่ขาดผมก็ไม่แน่ใจตาคนแก่ก็เลยต้องเอามิเตอร์มาวัดดูสักหน่อยนึงนะครับตั้งที่ย่านไหนตั้งที่ค่าปีบีบนะครับโอห์มนะครับค่าความต้านทานนะแล้วก็ปรับไปที่โอห์มเฉยๆไม่ใช่เมกะโอห์มเป็นโอห์มนะเสร็จสับปุ๊บเราแตะกันนะบีบนะอันนี้ก็คือแตะดูว่ามันขาดหรือเปล่านะครับอย่างเงี้ยไม่ขาดก็ใส่ประกบเข้าไปที่เดิมนะครับนะตัวดึงจริงๆเขามีนะฮะแต่ว่ามันอาจจะหายไปแล้วเอาตัวที่2 ACC นะเดี๋ยวนี้คำถามนี่ทำไมต้องดู2ตัวเลยเอาวัดเลยนะฮะผมส่องดูกระแดดส่องอีกหน่อยไม่ขาดนะครับส่องดูปุ๊บผมตรวจอีกรอบโอเคไม่ขาดนะครับไม่ขาดก็ใส่เข้าไปที่เดิมมันนะปัญหาของระบบแอร์รถยนต์รุ่นใหม่ๆนะครับนะก็คือว่านะอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวไล่ไปทีละเรื่องนะครับโอเคผมเคลียร์ผมไว้ตรงนี้ก่อนนะต่อไปดูด้านหน้าชุดฟิลด้านหน้าอีกนะครับ ชุดควบคุมแอร์ด้านหน้าเร่งสปีดนี่ไม่เดี๋ยวค่ำนะครับเดี๋ยวมองไม่เห็นคนแก่มีปัญหาอีกนะหมายจำหลุดวางลงครับเสร็จสับเมื่อมาดูที่กล่องฟิลตัวนี้มีกล่องเดียวนะครับบีบแล้วก็งัดขึ้นมาหลุดดีนะครับเอาไว้ตรงนี้ไม่ได้นะครับต้องดูนะฮะต้องดูลักษณะก็คือหงายท้องมาเสร็จสับปุ๊บดูนะครับอันเนี้ยฮอนแต่นะครับ AC เห็นไหมนะแอร์คอนโทรลนะครับ EFI ก็คงดูด้วยแอร์ตัวเดียวนะครับว่ารีเลย์ตัวนี้มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านอกจากนั้นก็จะเป็นฟิลอื่นๆฟิลสตาร์ทนะครับฟิลไฟลงไฟหน้าอะไรตัวมีอะไรนะฟิลในเรือเก๋งนะครับอันนี้ก็เป็นฟิลอันนี้ก็เป็นชุดควบคุมพัดลมนะครับผมบอกว่า
เอาง่ายๆก่อนแล้วก็บอกว่าให้ดูที่ AC นะครับแอร์ครับผมนะดูที่รีเลย์ตัวนี้นะครับถ้ามันมีปัญหาตรงที่บอกว่าถ้ารีเลย์ตัวนี้เสียนะครับหมายถึงไม่ทำงานนะครับถ้าท่านไม่มีเครื่องมืออะไรแนะนำให้นะครับทดสอบโดยการสลับตัวนะครับนะอันนี้ไปแก้ปัญหาระหว่างทางได้นะฮะก็คือว่าลองสลับตัวดูนะครับเอาตัวฮอนนะตัวแต่นะฮอนมาย้ายนะครับย้ายกลับมาตำแหน่งนี้นะครับ คุณสมบัติมันเหมือนกันเหรอครับถามตัวนี้ ลักษณะการเปลี่ยนรีเลย์เนี่ยถ้าขาเหมือนกัน ครับผม ได้ฮะขาเหมือนกัน ครับผม นะครับได้นะครับก็ผมก็สลับแล้วนะครับอย่าทำผมงงนะครับ ผมกำลังจำอยู่นะว่าตัวนี้ผมย้ายจากตัวนี้มาตัวนี้นะอ่ะพอเสร็จสับปุ๊บตัวนี้ก็เดี๋ยวนะยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ยังไม่จบแค่นั้น ก็เดี๋ยวไปด้านโน้นก่อนโน้นอีกรอบหนึ่งก็คือว่าจะต้องไปดูว่าเปิดลูกกุญแจแล้วก็ลองฟังเสียงดูว่าคอมแอร์มันทำงานไหมมันต๊อกแต๊กหรือเปล่านะครับผมเปลี่ยนแล้วฮะผมเปลี่ยนรีเลย์แล้วเปลี่ยนตัวรีเลย์แล้วเสร็จแล้วผมเปิดลูกกุญแจนะครับนะเปิดลูกกุญแจแล้วก็เปิดแอร์นะ มีเสียงลม มีแต่เสียงลมนะครับไม่มีเสียงไอ้นี่เลยนะเอาบางคนไม่เคลียร์บอกว่าสตาร์ทเครื่องเลยอ่ะนะบางคนบอกไม่เคลียร์ผมสตาร์ทเครื่องนะครับข้างหน้าเคลียร์นะฮะสตาร์ทเครื่องนะครับสตาร์ทเครื่องก็เปิดแอร์นะพอสตาร์ทเครื่องเสร็จสับปุ๊บคุณเปิดแอร์ไม่มีเสียงเป๊ะเกิดขึ้นเลยแล้วลมที่ออกมาก็คือโนคูลคือไม่เย็นเลยนะครับเนี่ยมีแต่ลมเปล่าๆนะไม่เย็นเลยนะ หมายถึงน้ำยาไม่มานะครับมีแต่พัดลม มันไม่มีอาการดังเตะให้เราได้ยินนะครับนะอันนี้ก็แสดงว่าหน้าคัดของแอร์ไม่ต่อพอหน้าคัดของแอร์ไม่ต่อนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปคืออะไรก็คือว่าสงสัยว่าผมอธิบายไปก็คือบอกว่าถ้าคอมรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยถ้าเกิดแรงดันเพรสเชอร์ของมันเนี่ยแรงดันนั้นในตัวแอร์หมายถึงน้ำยาในระบบเนี่ยมันไม่พอมันก็จะไม่ทำงานนะครับแต่ก่อนอื่นก็คือ เช็คว่ามีน้ำยา ดูหน้าผมเขาบอกว่ามันมีเสียงร้องดังเกิดขึ้นผมสงสัยว่าหน้าคอมเนี่ยมันไหม้ไปหรือเปล่านะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ดูน้ำยานะครับผมจะไปดูที่หน้าคอมก่อนว่าคอมมันไหม้จริงไหมมันทำงานจริงไหมวิธีการนะครับเอาแบบชาวบ้านเลยนะไม่มีอะไรนะครับ คอมแอร์ทำงานหรือเปล่า ใช่คอมแอร์ทำงานหรือเปล่าหมายถึงว่าหน้าคัดนะคอมแอร์เนี่ยนะครับมันต่อหรือเปล่านะครับวิธีการก็คือถ้าเกิดไม่มีเครื่องมืออะไรก็ปลดปลั๊กออกมานะครับนะมันจะมีล็อกอยู่นะครับนะปลั๊กไฟอะครับเป็นปลั๊กไฟที่ต่อเข้ากับหน้าคัดคอมแอร์นะครับนะถอดออกมาแล้วนะครับนะอันนี้ก็คือสายไฟที่ออกมาจากรีเลย์นะครับเพื่อที่จะเข้าไปเลี้ยงหน้าคัดนะครับหน้าคัดคอมแอร์นะครับก็คือปลั๊กเข้านะไฟก็โยงสายไฟเข้าไปในชุดคัดเสร็จจากผมก็ต้องทำการบิวสายไฟที่มีอยู่นะครับมีวางสายไฟที่มีอยู่นะครับนะแล้วก็ต่อเข้ากับขั้วมาใกล้ๆเดี๋ยวมองไม่เห็นเดี๋ยวเขาโมโหอีกนะครับหนีบนะครับแจ็คจิ๋วนะฮะแบนจิ๋วนะครับหนีบแจ็คแบนจิ๋วเข้าไปเพื่อที่จะเสียบเข้าไปที่หน้าคอมแอร์เสียบเข้าไปอาจจะมองไม่เห็นผมก็ทิ่มไปงั้นนะตามภาษาคนแก่นะโดนไม่รู้มั่วนะครับถ้าผมแย่ไม่ค่อยตรงอ่ะผมไปต่อขั้วบวกก่อนดีกว่าเอาไปไกลๆนะครับหย่อนไปไกลเพราะว่าหน้าคัดแอร์เปิดไฟ12โวลต์เข้าไปนะครับโอเคครับผมพันตรงนี้ทำแบบบ้านๆนิดนึงนะผมก็บ้านอยู่แล้วด้วยเสร็จสับปุ๊บผมจะแย่นะครับระวังนิดนึงให้โดนกราวโดนอะไรนะไฟจะสปาร์กนะครับว่ามีเสียงแต๊กๆเกิดขึ้นไหมนะได้ยินเสียงไหมฮะเคาะระฆังผมชักเข้าชักออกนะฮะ
ซอยโอเคฮะ นะครับเสร็จสับผมแช่ไว้แป๊บนึงครับผมจะดูว่ามันร้อนผิดปกติไหมครับผมเอาออกนะครับพอออกเสร็จสับปุ๊บ ได้ใช่ไหมเครื่องใหม่อ่ะ ผมจะอันนี้ก็คือบ่งบอกได้ว่า อะไร ถ้ามีไฟเข้าในระบบ ถ้ามีไฟเข้าในระบบคัดจะแปะนะครับ เท่าไหร่1,500 นะ เนี่ย อันนี้ก็คือเดี๋ยว แล้วเขาบอกว่า มาดูว่า เขาบอกว่า น้ำยาแอร์ พวกเรา นะครับเป็นประเด็นหรือเปล่านะครับว่าเพชเชอร์มันไม่พอใช่ไหมมันเลยทำให้คอมไม่ต่อนะครับผมจะเสียบปลั๊กเข้าไปที่เดิมนะครับ ค่าติด ฮะ คือว่างี้ก็หน้าไออันนั้นไม่ได้มีปัญหาหรือไงครับ ที่ ก็ แบบเราแปะ คือตอนนี้ก็คือหมายว่าเราต้องรู้ให้ได้ว่า ถ้ามันต่อมันร้องไหมนะเดี๋ยวตอนนี้ก็คือต้องให้มันทำงานก่อน ครับผม นะให้ระบบหน้าคัดมันต่อก่อนเพราะตอนนี้มันไม่ต่อ ครับผม นะเราไม่รู้หรอก ตอนเช้า นะ เหมือนมันกูขี้เกียจรำคาญทั้งเดือนเลยเฮ้ยกูไม่เหลือ ผมเสียบเข้าไปแล้วนะครับนะ ขยายวง เสียบเข้าไปแล้วต่อไป ตอนนี้ เปิดไว้ก่อนได้ฮะ คือผมเปลี่ยนแล้วนะฮะเปลี่ยนตัวนี้แล้วนะครับนะเปลี่ยนแล้วว่ามันน่าจะไฟมันน่าจะไปนะ ประมาณนี้ แต่มันก็ยังไม่ไปนะครับ เพราะแต่เขาดังอยู่แล้วนะครับพอเสร็จสับปุ๊บสิ่งที่ต่อไปก็คือบอกว่ามาตรวจสอบดูน้ำยานะซึ่งตอนเนี้ยถ้าเกิดว่ามันมีฟองอากาศเยอะนั่นหมายถึงว่าน้ำยามันขาด แต่ตอนเนี้ยพลังคอมข้างหน้ามันไม่ทำงานเราก็ไม่รู้นะครับพอไม่รู้ในสับปุ๊บจะทำยังไงมี2ช้อยให้เลือก1ต่อตรงเพื่อติดเครื่องดู2ดูแรงดันของน้ำยานะครับเปิดฝาออกนะครับเอาแบบบ้านๆนี้ครับพี่น้องดันใช้สัมผัสดูนะเอาใส่แว่นนะครับกดตรงไหนไม่รู้มาซูมใกล้ๆผมยังไม่กดหรอกผมจะทำให้ดูว่าเนี่ยมันมีเดือยอยู่นะครับสอนเนี่ยนะผมจะกดตัวนี้ลงไปแล้วก็ดูว่าน้ำยามันมีไหมเอาออกไปเดี๋ยวกล้องพังนะเนี่ยน้ำยาหมดครับน้ำยาคอมแอร์หมดครับนะเพราะฉะนั้นท่านต้องเติมน้ำยาแต่ไม่ใช่ว่าจบแค่ตรงนี้มันจะมีปัญหาตามอีกว่าแอร์คุณอะรั่วตรงไหนหรือเปล่ามันจึงโบเบ๋แบบนี้นะครับดูอีกทีนะเห็นไหมแรงดันน้ำยาแอร์ไม่มีเพราะฉะนั้นแรงดันน้ำยาแอร์ไม่มีปุ๊บตัวควบคุมเพชเชอร์ตัวเนี้ยจะตัดระบบไม่ให้คอมทำงานเพื่อป้องกันไม่ให้คอมพังนะครับเป็นข้อดีข้อหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาถึงโหมดของการเติมน้ำยาแอร์นะครับเบสขอเป็นพาร์ท 2เติมน้ำยาแอร์